ที่ตลาดกิมหยงมีเรือล่มนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเขาก่อนยื่นมือมาเอาเรือเลยเดี๋ยวดึงชูชีพเขาไม่ได้เอาโอเคที่เร่งเลยนะครับทุกคนปลอดภัยทุกคนปลอดภัยeverybody okay yeah okay thank you ขอบคุณครับโอ้